ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ตั๊กแล้วก็ทีมงาน CTV นะคะจะมารีวิวการใช้งานเรือยาง Intex รุ่น Execution 5 นะคะวันนี้เราจะมาลองสัมผัสกับความรู้สึกในการนั่งเรือนะคะความแข็งแรงนุ่มนวลจะเป็นยังไงบ้างถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเชิญพบกับการรีวิวในครั้งนี้เลยค่ะหลังจากที่เรานะคะได้ทดลองใช้งานตัวเรือยาง Intex นะคะ Execution 5 ก็มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานค่ะเราได้ล่องเรือกันมาที่กลางนะคะแม่น้ำของเขื่อนอุบลรัตน์นะคะก็รู้สึกได้ว่ามีความมั่นใจอุ่นใจในการใช้งานเพราะตอนนี้เราเดินทางกันมาถึง5คนนะคะพร้อมทั้งอุปกรณ์ถ่ายทำรายการแล้วก็เครื่องยนต์อีกนะคะก็ถือว่าใช้งานได้ค่ะอันนี้เป็นเพียงแค่1รุ่นในอีกหลายๆรุ่นนะคะของ Boat Story ค่ะที่มีอยู่สินค้าอยู่ในตอนนี้ค่ะถ้าหากท่านผู้ชมสนใจสินค้าของ Boat Story ก็สามารถติดต่อได้ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะก็สุดท้ายนี้ค่ะตั๊กแล้วก็ทีมงาน CTV นะคะก็ขอบพระคุณคุณวิทวรรณค่ะเพชรมณีล้ำค่าค่ะที่ให้การสนับสนุนเรือยาง Intex Execution 5 เพื่อการถ่ายทำในครั้งนี้ค่ะสุดท้ายตั๊กแล้วก็ทีมงาน CTV ขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
Help!